วันนี้เป็นวันพิเศษมากหลังจากกลับมาจากการเดินทางไกลขี่ข้ามโลกนะน่าจะได้สักประมาณ2 เดือนครึ่งแล้วใช้เวลานานพอสมควรวันนี้เราจะไปเอารถกันที่กรุงเทพตรงท่าเรือคลองเตยนะเดี๋ยวจะขับรถไปประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ไปท่าเรือคลองเตยไปดูว่ารถกลับมาแล้วเป็นไงบ้างแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าแพ็คเป็นลังมาอยู่นะเดี๋ยวไปเปิดลังกันอีกทีถึงเวลาที่เราจะต้องส่งเพื่อนรัก Honda CL 500 กลับบ้านแล้วนะให้มันติดกับรถไปเลยขึ้นเรือไปเลยเราก็สะดวกรองเท้ากับเสื้อกางเกงอยู่ในนี้แล้วจะลองให้เขาเอาไปแบบนี้ดูนะว่าได้ไหมก็เหมือนกระเป๋าอีกใบอ่ะ Thank you for No problem. You're welcome. กลับดีๆครับลูก ก็รถก็ชิปมาจากเนเธอร์แลนด์นะใช้เวลานานพอสมควรแต่ว่าความจริงแล้วเราไปเขียนตอนที่จะให้เข้ามาที่บ้านเราว่าแบงคอกเขาก็เลยจะส่งเข้าท่าเรือคลองเตยตอนแรกเขามาถึงที่ท่าเรือแหลมฉบังน่าจะได้สักเกือบ10 วันแล้วล่ะตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือคลองเตยกว่าจะแบบมีเรื่องจ่ายค่าปรับอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันที่หน้างานอีกทีแต่เขาบอกว่ามีค่าปรับแน่นอนเพราะว่ารถเราก็เอาออกไปเกือบ2 ปีได้เนาะปีกว่าก็ต้องมีค่าปรับอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าต้องไปเสียเงินยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างมาดูอีกทีผมมุ่งหน้าไปสู่ท่าเรือคลองเตยเป็นครั้งแรกในชีวิตต้องบอกว่านอกจากท่าเรือแหลมฉบังแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามีท่าเรือคลองเตยด้วยถือว่าเป็นสถานที่ใหม่ๆที่ผมจะได้ไปรับสิ่งของตัวเองที่ส่งตรงมาจากอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ในนี้เข้าท่าเรือมาแล้วนะเขาให้ไปแลกบัตรมาก่อนเมย์เขาไปแลกบัตรมาแล้วเอาขับเข้าไปน่าจะได้เวลาแล้วล่ะถ้านอกจากท่าเรืออัมสเตอร์ดัมแล้วที่นี่ก็เป็นท่าเรือแห่งที่2ที่ผมได้เข้ามาใช้บริการ150 เมตรกลับรถเดี๋ยวเราจะไปกันที่จุดพักเบอร์15นะก็อันนี้17แล้ว15น่าอยู่แถวนี้อยู่นี่ตอนนี้เรามาที่โกดังเลข15นะเดี๋ยวรอพี่เข้ามาก่อนต้องติดพักเที่ยงอยู่บ่าย 1เรานัดกันที่นี่นะเดี๋ยวก็เขาจะขนกล่องใส่เทรลเลอร์มาเขาว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวก็เปิดกล่องมาดูอีกทีจากใน AirTag นะก็คือเรามานั่งรอคือเราหันหน้าออกถนนเนี่ยโกดัง15อยู่ตรงนี้มันเข้ารถเรามาจอดไว้ในโกดังแล้วเดี๋ยวให้เขาหยิบออกมาเราเดาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าโทรมาพอดีเลยเดี๋ยวพี่มาจอดฝั่งนี้ดีกว่าครับตรงนั้นจะมีรถบรรทุกของ ฝั่งไหน ที่ คะ ขับมาเราเลี้ยวขวา ขับไปเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ ผมนัดกับพี่ที่ทำชิปปิ้งในประเทศไทยเพราะต้องติดต่อบริษัทที่สามารถเข้ามารับของให้เราได้จากการเดินทางทั้งหมดเส้นแดงบ่งบอกการขี่ข้ามโลกครั้งที่1เส้นสีม่วงบ่งบอกการขี่ข้ามโลกครั้งที่ 1.5 และเส้นสีฟ้าคือเส้นทางเรือที่ขนส่งมอเตอร์ไซค์ผมกลับมายังบ้านได้เวลาที่ผมจะได้มาพบเจอกับพัสดุจากแดนไกลต้องยกเครดิตให้เมย์ที่หาบริษัทขนส่งจากอัมสเตอร์ดัมด้วยตัวเองและเราก็ร่วมมือทำกัน2 คนโดยที่ไม่เคยทำมาก่อนตอนนี้เรามาที่หน้ากล่องแล้วนะเราจะรอดูรถมอเตอร์ไซค์เราว่าเป็นไงบ้างไม่รู้ขี่ต่อได้เปล่าเพราะว่าจะขี่กลับบ้านอีกวันนี้เดี๋ยวรอพี่เขาเปิดกล่องก่อนว่าข้างในเป็นไงบ้างนะไม่รู้ว่าของยังอยู่เหมือนเดิมป่ะผมบอกตามตรงว่าผมไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่ในตอนที่มอบรถมอเตอร์ไซค์ให้กับทีมงานในอัมสเตอร์ดัมเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนแต่สุดท้ายของก็ถูกส่งมาถึงบ้านเราจนได้เปิดกล่องเรียบร้อยนะตอนนี้ให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาเช็คกันก่อนเราไม่เข้าไปรบกวนดูว่ามีอะไรบ้างแต่ของดูแล้วน่าจะครบเหมือนเดิมรถก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะตอนนี้เราว่าอันนี้น่าจะเป็นหมวกกันน็อกกับรองเท้าเราอยู่ในนี้ซึ่งตอนแรกเรารัดไว้วันนี้นะถ้าดูคลิปเก่าจะเห็นได้ว่าเรารัดไว้วันนี้แต่ว่าเขาคงแบบไม่ถูกต้องเขาก็เลยใส่กล่องให้เราแบบเรียบร้อยลองดูที่ว่าข้างในรองเท้าแล้วก็นี่หมวกกันน็อกโอเคเสื้อการเราอยู่ดีนี่ฮะตัวรถเทคอัดไว้เองกว่าจะใส่เข้าไปได้การหลังเดี๋ยววันนี้ใส่ตัวนี้กลับด้วยที่อยากรู้คือสตาร์ทติดเปล่าก็
ก่อนอื่นขอลองสตาร์ทก่อนแล้วกันน้ำมันมีอยู่นะแต่ว่าสตาร์ทติดป่ะ2 เดือนครึ่งตั้งใจมาขี่กลับดูให้ดีว่าสตาร์ทติดป่ะจะได้ผลกลับบ้านไปโอ้โหทำยังไงถึงจะติดน้ำมันไม่ลงวะปกติ CL ไม่เคยสตาร์ทไม่ติดเลยนะอันนี้คือครั้งแรกที่เราเห็นมันสตาร์ทไม่ติดเพราะว่า 2-3 เดือนแล้วได้กลิ่นน้ำมันสงสัยได้ผลกับต้องมีน้ำมันนะมันเกือบติดแล้วนะมันจอดนานมากจริงโอ้อ่อนแรงไฟหมดแล้วมั้งแบตหมดแล้วสุดท้ายผมก็สตาร์ทจนแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ของผมหมดรถบิ๊กไบค์ที่จอดมานานเกือบ3 เดือนแน่นอนว่าสภาพแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกผมลองหันไปทำอย่างอื่นก่อนที่จะกลับมาสตาร์ทรถอีกครั้งและตอนนี้พี่ๆในกรมศุลกากรก็เข้ามาช่วยเหลือผมในการชาร์จแบตเตอรี่ซึ่งเป็นการจ้ำไฟตรงเข้ากับหม้อแปลงของพี่เขาทำให้ผมกลับมามีความหวังอีกครั้งสำหรับการสตาร์ทรถให้ติดและขี่รถคันนี้กลับบ้านจะติดแล้วเกือบ3 เดือนได้พี่เฮ้ยแล้วขอบคุณมากพี่จำให้แล้วครับสุดยอดติดแล้วและแล้ว Honda CL 500 ก็สตาร์ทติดจนได้ไม่เสียแรงที่คุยให้รถคันนี้ไว้เยอะจอดรถไว้นานขนาดนี้เราก็ยังปลุกชีพขึ้นมาได้สตาร์ทติดแล้วก็ตีกระจกข้างเรียบร้อยพร้อมขี่กลับนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องให้เขาตรวจเอกสารอีกเป็นชั่วโมงเหมือนกันว่าต้องเลขตัวถังเลขคันซีรถตรงไหมอะไรเงี้ยเขาไปทำข้อมูลต่อก็หลังเวลาเราจะเอารถออกไปจากประเทศคันอื่นจะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าคันนี้กลับมาแล้วเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเปิดรถรอไปก่อนและก็ได้เวลาของการขนรถมอเตอร์ไซค์ของผมออกไปนอกกรมศุลกากรที่เป็นระเบียบขั้นตอนของที่นี่เพราะเราไม่สามารถขี่รถออกไปด้วยตัวเองได้เขาขอยกไปวางข้างหน้าก่อนจะได้ถูกกฎหมายนะเพราะว่าเราขี่ออกไปจากในกรมศุลกากรท่าเรือนี่ไม่ได้ก็เอายกขึ้นรถไปวางไว้ข้างนอกแล้วก็นอกรั้วของที่เนี่ยแล้วก็ค่อยขี่ไปขี่ต่อกลับบ้านดับเครื่องไปละจะติดอีกไหม ผมได้รู้และทดลองทั้งหมดในการขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปยังทวีปยุโรปด้วยตัวเองและสุดท้ายผมก็ได้รู้วิธีด้วยตัวเองในการขนรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองกลับมายังบ้านถือเป็นการหาประสบการณ์ด้วยตัวเองโดยการยืมมือคนให้น้อยที่สุดจนเราสามารถเข้าใจขั้นตอนทั้งหมดของเรื่องนี้ได้อันนี้รถมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาลงตรงนี้นะก็ได้ขี่กลับกันและแล้วรถก็ถูกขนออกมานอกกรมศุลกากรท่าเรือตอนนี้รถกลับมาเป็นของผมแล้ว 100% ไม่มีเอกสารใดผิดพลาดไปจากแผนที่วางไว้ผมได้เห็นขั้นตอนทั้งหมดที่ดูคล้ายจะยากแต่ไม่ยากจนเกินไปเราสามารถลงทุนทำเรื่องทั้งหมดนี้ได้ด้วยการเก็บเงินและออกไปขี่ข้ามโลกให้หนำใจและสุดท้ายก็ส่งม้าเหล็กของเรากลับมายังบ้านโดยสวัสดิภาพผมคำนวณค่าใช้จ่ายไว้คร่าวๆที่ผมเสียเงินไปทั้งหมดใน2 ทริปนี้ทั้งค่าเครื่องบินที่ตัวเองบินไปมาทั้งหมดและการขนส่งรถทางเรือทั้งการขี่ข้ามโลกครั้งแรกที่ใช้เงินไป600,000 กว่าบาทพอรวมทริปสแกนดิเนเวียเข้าไปทั้งหมดแล้วเงินที่ต้องใช้ทั้งหมดนั้นเกือบ1 ล้านบาทนั่นคือเงินที่ผมใช้ซื้อประสบการณ์ครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้กับตัวเองในวัยหนุ่ม
ก็เดี๋ยวเรารอพี่เขาแกะของแล้วเราจะขี่ลงนะจะได้ไปแต่งตัวให้เรียบร้อยว่าใส่เสื้ออากาศที่เรามาจากยุโรปนะแล้วก็ค่อยขี่กลับกัน ผ่านไป 2 ปีแล้ว ผมได้กลับมาขี่รถ Honda CL 500 ในประเทศไทยอีกครั้ง ถือเป็นประสบการณ์ที่ห่างหายไปนานกับรถคันนี้ มันรู้สึกเหมือนกับทริปสำเร็จลุล่วงไปด้วยแท้จริง ก็วันที่เราได้เอารถของเรากลับมาขี่รถในบ้านตัวเองอีกครั้ง ในหัวผมมีแต่การอยากจะเอารถของตัวเองไปล้างสักครั้ง เพราะตลอด 2 ปีมานี้ผมไม่เคยได้ล้างรถของตัวเองอย่างจริงจังเลยสักครั้ง นี่คงจะเป็นความคิดแรกที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร จากเจ้าของที่รักรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มากๆโอเคถึงบ้านเรียบร้อยวันนี้ก็พามันมาถึงบ้านจนได้นะ CL 500 คันนี้ไปมาหลายที่มากๆความจริงเขาก็มีกฎระเบียบการเอารถเข้าออกประเทศนะคือเราเอามอเตอร์ไซค์ออกไปคันหนึ่งแล้วมีวันหนึ่งเราเคยจะเอาออกไปอีกคันหนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยมันมีคันที่เรายังไม่เคยเอากลับนะคือการที่จะเอารถออกไปอีกคันหนึ่งมันก็ไม่สามารถทำได้ไงไอ้คันเนี้ย Honda CL 500 เราก็จอดไว้ที่ยุโรปแบบก็เรียกว่ากำลังจะครบ2 ปีก็เรียกว่า2 ปีได้แล้วเราก็จะไม่สามารถเอาคันอื่นออกไปได้เนาะวันนั้นเคยคิดไว้ว่าในอดีตเคยคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ไปทวีปหนึ่งก็เอารถไปทิ้งไว้แต่ละทวีปดีไหมหรือว่าถ้ามีโอกาสไปอีกทวีปหนึ่งก็เอาไปทิ้งอีกทวีปหนึ่งอะไรเงี้ยเคยฝันไว้แต่ว่าพอมาคิดจริงๆถึงเราจะทำแบบนั้นได้จริงๆก็คงไม่มีความสุขเพราะว่าการที่จะกลับไปแต่ละครั้งเราก็ต้องไปแบบบำรุงรักษารถอีกทีนะเพราะว่ารถเอาไปจอดทิ้งไว้นานรถบิ๊กไบค์ความจริงมันควรจะอยู่กับเราแล้วก็เริ่มทำใจไม่ได้พออยู่ห่างกับรถนานๆก็จะแบบมันต้องซ่อมต้องอะไรอีกหลายอย่างแล้วก็มีประสบการณ์การกลับไปขี่ครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่แบบได้เอา Honda CL 500 คันนี้กลับมาบ้านนะแล้วก็ครั้งหน้าถ้าจะเอาออกไปนอกประเทศใกล้ไกลยังไงก็สามารถเอาคันไหนไปก็ได้รถคันนี้ไปมาทั้งหมดกี่ประเทศแล้วรถคันนี้ไปมาแล้วทั้งหมดกี่ประเทศโอ้โห32 ประเทศเยอะมากๆคือถ้ารวมทริปขี่ข้ามโลกก็คือทั้งหมดประมาณไม่รวมไทยนะก็คือ31 ประเทศเริ่มตั้งแต่ไทยก่อนไม่เกี่ยวก็เข้าลาวจีนมองโกเลียรัสเซียจอร์เจียตุรกีกรีซบัลแกเรียมาซิโดเนียเหนือแอลเบเนียโคโซโวมอนเตเนโกเซอร์เบียบอสเนียโครเอเชียสโลเวเนียออสเตรียสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียฟินแลนด์นอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์คือเยอะมากแล้วก็เคยไปแคนโบเดียมาด้วย แต่ว่าอันนั้นก็คือนานมาแล้วนะตอนนี้ก็คงไปไม่ได้แล้วก็คงไม่อยากไปก็ไปมาแล้วทั้งหมด32 ประเทศขนาดนี้นะก็คงจะต้องวิ่งมาเยอะมากๆตอนนี้เลขมาอยู่ที่ 45,893 เกือบตีว่าเกือบ 46,000 นะก็วิ่งไปที่เราเคยวิ่งแบบไทยลาวเขมรจีนอะไรอย่างเงี้ยวิ่งใช้ก่อนที่จะไปทริปขี่ข้ามโลกนี่ก็ประมาณเกือบ10,000 โลแล้วก็ไปขี่ข้ามโลกมาด้วยก็รวมขี่ข้ามโลกเนี่ยเราว่ามันอยู่ที่ประมาณ 35,000 คือรอบแรกที่ไปไทยลอนดอนเนี่ยก็ใช้ไปประมาณ 25,000 กิโลอีกรอบหนึ่งก็ใช้อีกประมาณ 10,000 กิโลก็รวมทั้งสิ้นในรถคันนี้ก็วิ่งมาเยอะพอสมควรนะสำหรับการออกทริปก็คือเราแทบไม่ได้ใช้แบบเบ็ดเตล็ดไปตลาดหรืออะไรขี่กลับบ้านไปทางอะไรเลยคือเราใช้เฉพาะออกทริปเท่านั้นแล้วออกทริปก็เฉพาะทริปที่เห็นกันผ่านในช่องเราด้วยก็จะเห็นว่าเราเอารถคันนี้ออกนอกประเทศอย่างเดียวเลย คือน่าจะเป็นรถที่เราวิ่งเยอะที่สุดในชีวิตแล้วล่ะคงจะมีคันอื่นนะที่ในอนาคตที่อาจจะใช้เยอะกว่านี้แต่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีค่าใช้จ่ายของการชิปปิ้งเรือกลับมานะชิปปิ้งก็หมายความว่าเอารถคันนี้ขึ้นเรือแล้วก็กลับมาบ้านเราใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คือต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเขาไปตีรังให้เลยให้ไปแพ็คให้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 56,000 บาทแล้วก็พอมาถึงที่ไทยเนี่ยก็จะมีการทำเรื่องที่เราอาจจะต้องจ่ายค่าจิปาถะสัพเพเหระเนี่ยที่แบบให้คนเข้าไปทำเรื่องเอาของมารถขนของออกมาจากศุลกากรค่าตรวจค่านู่นค่านี่ค่านั่นของชิปปิ้งไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10,000 บาทก็จะอยู่ที่ประมาณ 66,000 ที่เราใช้ไปทั้งหมดเกี่ยวกับการเอารถคันนี้กลับไทยนะถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องบินก็เป็นน่าจะต้องเจอ 200,000 นะเพราะว่ายิงมาจากอัมสเตอร์ดัมเลยมันไกลมากทวีปยุโรปแล้วก็
ความจริงมันมีเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์เราอย่างหนึ่งก่อนมันเป็นค่าปรับที่แบบคือรถอ่ะในใบที่เราจะเอาออกเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้ประมาณว่าถ้าเกิดเอาออกห้ามเกิน2หรือ3เดือนเนี่ยว่าออกนอกประเทศนะต้องเอากลับมาแต่เราเอาออกไปประมาณ2 ปีแล้วเขาเขียนว่าถ้าเกินกำหนดเนี่ยเขาจะปรับ 1,000 บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็โดนค่าปรับจริงๆแต่ของเรา2 ปีก็ 1,000 บาทเหมือนกันก็คือนี่คือค่าปรับที่ออกไปมานานมากก็คุ้มนะสำหรับการที่แบบจอดไว้คือมันตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะเราขี่ไปมันก็เกินอยู่แล้วกว่าสมมุติว่ารอบแรกเราชิปขึ้นเรือกลับมาก็คงเกินอยู่ดีแล้วก็เราจอดไว้ที่นั่นแล้วเราก็มีการบินกลับไปขี่ใหม่เพื่อไปขี่ที่สแกนดิเนเวียอีกรอบหนึ่งก็ได้เท่ากับได้เที่ยว2 รอบแล้วก็ค่อยเอากลับมาค่าปรับก็เท่าเดิม 1,000 บาทนะเราโดนค่าปรับเป็น 1,000 บาทตอนแรกเรายังคิดเลยว่ามันนานขนาดนี้เขาจะมีปรับเพิ่มหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ยินดีนะเพราะว่ามันก็เกินกำหนดจริงๆเราก็ถือว่าเป็นค่าที่เราเอารถไปไว้ที่นู่นแต่ว่าเขาก็ปรับ 1,000 บาทนะตามที่เขาเขียนไว้ในเอกสารเป๊ะๆเลยก็นี่คือค่าใช้จ่ายของการชิปปิ้งรถกลับมาขึ้นเรือร่องรอยการใช้งานของรถคันนี้นี่คือเยอะมากเห็นรถดูเป็นสไตล์นี้คือไม่ใช่รอยที่นี่นะคือเราทำเองแต่ว่ามันก็คว่ำมาแล้วเราก็เคยซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งที่จอร์เจียแล้วรอบหลังเราก็ไปล้มติงต้องที่แบบลื่นโดนฉลับรางของรถรางที่เยอรมันรอบหนึ่งก็ทำให้เกิดตัวกันแฮนด์เนี่ยนะก็แตกนิดนึงมีพลาสติกแตกเหล็กก็เห็นว่ามีรอยข่วนจนกินเห็นเนื้อ เราว่าเราล้มเหมือนแค่แปะเบาๆแต่ว่าวันนั้นก็โดนแล้วก็ปี๊บก็มีบุบนิดนึงเพราะว่าล้มไปโดนแผลไปนิดนึงน่าจะประมาณนี้นะที่มีร่องรอยการใช้งานที่รอบหลังเนี่ยเราทำซุ่มซ่ามนะน่าจะมีประมาณ3จุดที่เห็นกันชัดๆแล้วก็ต้องบอกว่าสีรถเก่ามากตอนนี้ คือมันเคยเป็นรถสีดำเข้มๆแล้วก็ตัดกับสีขาวที่เราทำลายนะแต่ตอนนี้มันกลับมาเป็นสีดำแบบตุ่นๆเหมือนมันตากแดดกันมามันมันเดินทางด้วยกันมานะตัวถังก็สีเคยมีสีขาวๆปาดก็หายไปแล้วก็จะเห็นว่ารถมันเก่ามากความจริงอยากเอาไปล้างมากแต่วันนี้ก็เอามารีวิวกันให้เห็นเลยว่ารถที่ไปยุโรปมา2 หนเนี่ยมันเป็นยังไงนะเก่าจริงๆแล้วก็การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะมีหลายๆคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะว่ามีคลิปหนึ่งที่เราพูดถึงว่าHonda เขาเคลมอยู่ที่ตาม Honda แบบเขาใช้กันทั่วโลกอย่างเงี้ยเขาเคลมอยู่ที่ประมาณ 12,000 กิโลใช่ไหมแต่ความจริงบ้านเรามันอากาศร้อนไงก็คือร้อนก็เขาจะเปลี่ยนกันทุก 5,000 โลแหละเราก็จะพยายามหาเปลี่ยนในทุกๆ 5,000 โลแต่รอบหลังต้องบอกว่าเราไปแถบสแกนดิเนเวียแล้วเราเจอแบบประมาณ10 องศาเย็นสุดก็1 องศาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราวิ่งอยู่ในความเย็นแบบ10 องศา10 องศาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นไปตามที่เคลมได้ที่ Honda เขาเคลมไว้เพราะว่าความหนืดมันก็จะยังคงอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ร้อนแบบบ้านเราน้ำมันเครื่องมันจะไปเร็วหน่อยตอนนั้นเราก็มีความคิดว่าหาที่เปลี่ยนไม่ได้สักทีที่นอร์เวย์ก็เลยแบบวิ่งกันจนเป็น 7,000 โลอะไรเงี้ยแต่ความจริงเราจะตื้อมายาวหน่อยก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอากาศเย็นแล้วความหนืดของบ้านเขามันก็ทำให้น้ำมันเครื่องอยู่ได้นานกว่าก็เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างแต่ว่านานๆเปลี่ยนทีหลายคนทักเข้ามาว่าพี่เบนซ์ควันขาวแล้วรถแต่ก็ต้องบอกอีกที่ว่าสภาพอากาศไม่เหมือนกับบ้านเราเนาะบางทีจอดไว้แบบตื่นมา3 องศา6 องศาเงี้ยหนาวเย็นๆเนี่ยแน่นอนพอสตาร์ทชึ่งหนึ่งมันก็ความร้อนของน้ำมันเครื่องลงไปเจอกับท่อนู่นนี่นั่นควันมันก็จะขาวไล่ความร้อนออกมาก่อนไล่อากาศออกมาบุ้งขาวแป๊บหนึ่งตอนสตาร์ทแล้วก็ขี่ไปได้ปกติแต่ความจริงถ้าเราอยู่บ้านเราจะไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้หรอกนอกจากรถเราไม่อากาศเย็นจริงๆหน้าหนาวอยู่บนดอยอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยู่เมืองหนาวก็จะเห็นว่ารถแบบค่อนข้างที่จะมีควันขาวให้เห็นแต่ว่านั่นมันคืออากาศหนาวนะแล้วก็สตาร์ทตอนเช้าๆจะเห็นอย่างนี้บ่อยแต่ว่าเวลาอยู่ที่ไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีควันขาวหรอกมีรอบเนี่ยที่พยายามสตาร์ทอยู่ที่ศุลกากรท่าเรือเนี่ยก็คือสตาร์ทตั้งนานกว่าจะติดนะเพราะว่ารถจอดไว้ก็เดินทางอยู่บนเรือประมาณ 2-3 เดือนก็เราจะได้ก็ประมาณ2 เดือนครึ่งเนาะตีประมาณ2 เดือน20 วันได้ก็นานเหมือนกันก็รถวิ่งมา 45,000 แล้ววิ่งในทริปใหญ่ 35,000 อย่างนี้ก็ต้องมีการสึกหรอของการใช้งานแต่ละชิ้นอยู่แล้วนะก็จะค่อนข้างเห็นได้ชัดจากทริปแรกที่วิ่งไปถึงรัสเซียจะมีเรื่องเกี่ยวกับพัดลมหม้อน้ำนิดนึงที่จะชำรุดแล้วเราก็ค่อยๆซ่อมไปแล้วก็สุดท้ายก็เปลี่ยนสแปร์พาร์ทไปก็ว่านไปก็มีข้อสังเกตคือ Honda CL 500มีถ้าวิ่งยาวไกลเนี่ยก็มีพัดลม
หม้อน้ำนะที่เห็นแล้วก็ส่วนอื่นก็ไม่มีนะมีหลอดไฟขาดบ้างก็เพราะว่าเราไปโมมา ไม่ใช่ไฟของรถที่โดยตรงนะก็มีหลอดขาดบ้างก็เป็นหลอดแบบบ้านๆหาซื้อเปลี่ยนได้ง่ายๆประมาณนี้นะก็มีอาจจะมีเป็นเพราะเราเนี่ยแหละทำแบบล้มแปะหรือว่าเอาไปล้มคว่ำอะไรเงี้ยก็จะมีแฮนด์เบี้ยวบ้างแล้วก็เอามาดัดแบบช่วงดัดเราก็ไม่ได้ถ่ายแล้วก็ดัดให้แฮนด์ตรงอะไรเงี้ยให้ศูนย์ตรงเพราะว่าเราก็เรียกว่าเราไปติดตุ๊กตามาเยอะอะตุ๊กตาแฮนด์มันก็ทำให้แฮนด์มันสูงขึ้นขี่สบายขึ้นแต่ว่าพอติดตุ๊กตาเยอะแฮนด์มันก็จะมีโอกาสองศาที่เบี้ยวได้เยอะอะไรเงี้ยมันก็มีบางครั้งล้มไปก็ต้องมาดัดแฮนด์กันบ้างนะวันศึกหลอก็ตอนหลังกลับไปที่จะไปนอร์เวย์ทริปหลังที่สแกนดิเนเวียเนี่ยก็กลับไปรถจอดเป็นปีก็มีซีนโชคแน่นอนแหละเพราะรถจอดเอียงอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนซีนโชคใหม่ให้เรียบร้อยเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่จอดไว้ทิ้งไว้เป็นปีเนาะแล้วก็น่าหลักๆน่าจะมีพวกนี้แหละแล้วก็เราก็ซ่อมขาจับไฟค่ะนู่นนี่นั่นที่เราเคยล้มไว้ในรอบหลังนะก็ติดยาวมาจนถึงนี่ทุกอย่างก็ยังใช้ไปได้เรื่อยๆคือมันเป็นรถที่ซ่อมง่ายแล้วก็มันเบสิกช่างเข้าที่ไหนก็ทำต่อให้เราไปต่อได้ตลอดมีเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากวิ่งมา 45,000 จะ 46,000 นะรถคันนี้ไม่เคยยางรั่ว แต่ก็ไม่อยากรั่วด้วยนะคือในทริปขี่ข้ามโลกที่วิ่งไปทั้งหมด 35,000 เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยก็เคยใช้ยางตัวนี้แหละแล้วก็ขี่ไปจนถึงตุรกีก็เปลี่ยนรอบหนึ่งไมตัสก็เปลี่ยนเส้นหนึ่งแล้วก็เอาไปขี่ต่อก็ไม่ได้เปลี่ยนต่อนะก็วิ่งแล้วก็ไม่ ที่สำคัญไม่เคยโดนอะไรต่ำจนรั่วเลยก็โชคดีนะวิ่งมาไกลรถยังไม่โดนอะไรต่ำเป็นเรื่องพิสดารที่ดีใจมากความจริงเราก็มีความประทับใจของรถคันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องยางอะเนาะก็ต้องบอกว่ารถทั้งคันนั่นแหละเราวิ่งมาคือต้องบอกว่ารถเราก็พูดไปแล้วว่ารถมันซ่อมง่ายมันเมนเทนแนนซ์ง่ายไปตรงไหนก็ช่างก็ไม่แบบหงายหลังหรือว่ากลัวกับรถคันนี้เราก็ที่บอกว่าได้ว่าคิดไม่ผิดนะที่เอา Honda CL 500 คันนี้ไปเพราะว่าเราขี่ไปแล้วถึงขั้นชนพังเละแล้วก็เราทำด้วยตัวเราเองเราก็ซ่อมมันกลับมาวิ่งต่อได้สู้ด้วยกันมาหลายที่หลายแห่งมากมัน32ประเทศนี่มันก็พอสมควรสำหรับชีวิตนี้นะคือเยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยไปมาเราก็ไม่เคยเที่ยวแบบหลายประเทศขนาดนี้ก็เพราะรถคันนี้แหละที่ทำให้เราได้ไปไกลขนาดนี้แล้วก็วิ่งไปได้นะเราก็วันนี้ขี่กลับมาก็รู้สึกแบบไอ้รถคันนี้มันก็ สุดยอดเหมือนกันนะไม่เลวแล้วก็นั่งนึกถึงไฟที่เราแบบเคยมีในวันแรกที่แบบนั่งทำรถแบบซีเรียสกันมากเลย 4-5 เดือนเราก็ทำรถก่อนออกแล้วก็วางแผนไปด้วยที่บ้านเนี่ยก็คือแบบนอนดึกกันทุกคืนไอ้ตรงนั้นเคยทำยังไม่ดีพอเปลี่ยนไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวก็คือถือว่ารีบออกอะแล้วก็ไปพอไปถึงมันก็พาเราไปถึงแล้วก็ยังดื้อจะทิ้งมันไว้อีกอยู่ดีก็คิดแผนขึ้นมาทิ้งมันไว้แล้วก็ไปอีกรอบนึงไปจนถึงนอร์ทเคฟแล้วก็นอร์เวย์ก็ลงมาค่อยเอารถกลับอีกรอบนึงก็รู้สึกว่ามันก็พาเราไปได้นะคือมันไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องอะไรก็ได้ก็พาเราไปได้แต่ว่าถ้าสักวันหนึ่งจะขี่เพิ่มเนี่ยก็ไปทวีปอื่นเนี่ยก็มีคันใหญ่กว่านี้ก็ดีเหมือนกันนะหลังจากนี้มันคงไม่ได้วิ่งไกลขนาดนั้นแล้วล่ะก็มันได้พักแล้วซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเองต้องพักที่บ้านได้แล้วอยู่บ้านบ้างแล้วก็อาจจะเซ็ตโชคให้มันนุ่มลงเราจะได้ขี่แบบไปใกล้ๆไปอะไรสบายๆแถวเนี้ยได้ไม่ต้องไปเที่ยวไกลไม่ต้องเหนื่อยแล้วเหมือนพามันกลับมาได้แบบเวลาตอนที่เห็นมันในหัวมันก็จะมีแต่ความรู้สึกที่แบบเราทำสิ่งนี้จบแล้วจริงๆแล้วแบบพอเห็นกล่องที่เปิดออกมาแล้วแบบเห็นเป็นรถเรายิ้มแบบแก้มปิเลยมันรู้สึกแบบรถมาถึงบ้านแล้วเราไม่รู้นะว่าเราจะมีฟิลไหนเราจะฟินขนาดไหนเหมือนกันแต่พอเราเห็นรถตัวเองแล้วเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่แบบขาดหายไปคือรถมันยังไม่ถึงบ้านมันก็แปลกๆเหมือนกันเนาะมันเหมือนทำไปเหมือนฝันๆแต่ว่าพอมันถึงบ้านแล้วก็แบบโอเคทำตามที่ตั้งใจไว้ที่บอกว่าจะเอารถกลับมา ก็ได้เอากลับมาแล้วไม่ต้องทิ้งไว้ที่นั่นแล้วก็ต่อไปนี้ก็เป็นรถของเราอยู่ที่บ้านไปเที่ยวด้วยกันใหม่แต่ว่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไกลถ้าจะออกทริปอีกก็อาจจะอนาคตก็มีอยากไปทวีปอื่นนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีศักยภาพพอไหมจะมีฝีมือไหมก็ยังนึกไม่ออกว่าแบบจะไปด้วยวิธีไหนจะไปด้วยรถคันไหนวันหนึ่งอาจจะCCอาจจะอัพขึ้นแล้วก็อาจจะเดินทางไปไกลขึ้นหรือเปล่าถ้ามีโอกาสแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับเราไปต่างแดนมาเยอะแล้วนะมันก็เลี่ยนนะมันก็รู้สึกนึกถึงประเทศไทยเวลากลับมาปุ๊บแล้วก็อยากเที่ยวไทยสักพักหนึ่งช่วงหลังๆพอกลับถึงบ้านก็
คือไม่ได้ไปไหนเลยเที่ยวอยู่ในไทยแล้วก็แบบว่ะไทยแบบมันทำให้เราคิดถึงช่วงแรกๆอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยในประเทศเนาะการขี่มอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยอะไรเงี้ยแค่ใกล้ๆมันก็ได้รู้สึกแบบนี้ก็เลยช่วงนี้คงไม่ได้คิดถึงการขี่ข้ามโลกแบบที่แสนไกลอีกแล้วก็ถ้ามีโอกาสทำในอนาคตก็อยากทำแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็พักบ้างแล้วก็ได้กลับมาจุดเดิมๆมีความสุขกับการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องไกลนั่นแหละก็ขอบคุณสำหรับทริปขี่ข้ามโลกครั้งนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับได้กินน้ำมันสงสัยได้ผลกับ